ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำ My Friends Squishy Tag นะคะก็คือเป็นแบบถามเป็นคำถามอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเพื่อนนะแล้วก็เกี่ยวกับ Squishy ด้วยอันนี้ก็เป็นที่เราจดไว้นะคะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะ Squishy ที่เพื่อนเคยบีบนะก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ English Base นะวันนั้นเราเอาไปที่โรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนที่เรียนพิเศษแล้วเราก็แบบให้เพื่อนบีบคือสโลว์มากต่อไปค่ะสกูชี่เทนสีที่เพื่อนชอบก็อยู่ในนั้นเป็นตัวนี้แบบขึ้นไวมากแต่ก็น่ารักดีกลิ่นหอมอันเนี้ยไม่สโลว์ที่สุดในคอลเลกชันแต่ก็หอมอ่ะโอเคค่ะเป็นสตรอเบอรี่นะต่อไปค่ะเป็นสกูชี่สัตว์ที่เพื่อนชอบนะสัตว์นะคะสัตว์ที่เพื่อนชอบลิตเติ้ลมาเฟียเพื่อนชอบแมวใต้คลิปนะคะก็บอกว่าเป็นเดี๋ยวเราก็จะบอกชื่อเพื่อนนะให้เขามาดูนะจะบอกว่าเป็นเพื่อนที่เรารักมากไม่ใช่เพื่อนที่เราไม่รักมีรักเราด้วยทำมาเป็นอะไรนี่ซีรีส์เอามากๆเลยเรื่องเพื่อนจะเจอเพื่อนดีๆว่าต่อไปเป็นตัวต่อไปนะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ออริเกอร์ตัวต่อไปนะคะบอกว่าของเป็นอาหารที่เพื่อนเขาชอบกิน เราไม่รู้ว่าชอบกินแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่าแต่วันนั้นเห็นเคยพูดกันแล้วว่าอยากกินแฮมเบอร์เกอร์นะอันนี้คือเราไม่เอาออกมาจากถุงขี้เกียจแกะนี่คือความขี้เกียจของฉันสกูชี่ที่คิดว่าเพื่อนไม่ชอบนี่เลย Red Door เพื่อนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเป็นผีแล้วคิดว่าเราก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่พอไปแช่ตู้เย็นกลิ่นมันหายไปเยอะเลยนะดีแต่ตอนนี้ก็มีตรงนี้มือแล้วก็ที่ปากคือเล่นแบบรุนแรงมากใครไปกอดเจดีซันมาก่อแล้วได้ที่หนึ่งพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะไปดูคลิปเก่าก็ได้นะคือสนุกมากเลยนะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ My Friends Squishy Tag นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย see you again